Butterfly Lovers เพลงรักในตำนานมีตำนานพื้นบ้านของจีนที่เล่าสืบต่อกันมาอายุมากกว่า1,000 ปีถึงกำเนิดของผีเสื้อสีขาวคู่หนึ่งว่ากันว่าแต่เดิมเป็นชายหนุ่มและหญิงสาวมีชื่อว่าเหลียงซานปัวและจู้อิงไถเป็นคู่รักที่มิอาจสมหวังด้วยม่านประเพณีขวางกั้นด้วยความผิดหวังอาลัยรักเสียใจของทั้งสองนำมาสู่จุดจบของชีวิตและการปรากฏขึ้นมาของผีเสื้อ2 ตัวเหนือหลุมฝังศพของทั้งคู่ท่ามกลางสายตาของผู้คนจนกลายเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานและยังความซาบซึ้งกินใจให้แก่ผู้ที่ได้ฟังเรื่องราวจนมาถึงทุกวันนี้จากตำนานได้ถูกนำมาสร้างเป็นผลงานการแสดงในหลากหลายรูปแบบทั้งอุปรากรจีนภาพยนตร์ละครทีวีและที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในหัวจิตหัวใจของคนในวงกว้างขึ้นนั่นก็คือผลงานการประพันธ์ดนตรีในชื่อ Butterfly Lovers Violin Concerto โดยคุณเหอจานห่าวและคุณเฉินกังเมื่อปีค.ศ. 1958 เรื่องเล่านี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อตำนานรักเหลียงจู้หรือ Butterfly Lovers ซึ่งถึงแม้จุดจบจะเป็นความเศร้าแต่ในตอนเริ่มต้นมันคือความสนุกสนานเพลิดเพลินโดยหญิงสาวจู้อิงไถบุตรสาวคนเดียวของข่าบดีเป็นคนรักการศึกษาและนางก็อยากเข้าโรงเรียนแต่สมัยโบราณนั้นอนุญาตให้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นแต่ด้วยความดื้อรั้นและบิดาก็รักและตามใจจึงมีเงื่อนไขว่านางจะต้องปกปิดความเป็นหญิงไว้ไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดหญิงสาวจึงรับปากและเดินทางไปกับคนรับใช้ในคราบของหนุ่มน้อยณสถานศึกษาหญิงสาวก็ได้เพื่อนที่รู้สึกถูกชะตามากคนหนึ่งนั่นก็คือชายหนุ่มเหลียงซานปัวและแล้วความตลกขบขันที่เห็นความวุ่นวายในการพยายามปกปิดของนางควบคู่ไปกับความซาบซึ้งที่เห็นความรักและผูกพันของทั้งคู่ที่ค่อยๆเกิดขึ้นและร่วมลุ้นว่าเมื่อไหร่ชายหนุ่มจะรู้ความจริงและเมื่อถึงวันที่ทั้งคู่ต้องอำลาหญิงสาวต้องเดินทางกลับบ้านระหว่างทางที่ชายหนุ่มมาส่งนางได้พยายามหาวิธีการบอกใบ้ให้ชายหนุ่มรู้ว่านางนั้นเป็นหญิงขณะแวะพักที่ศาลาซึ่งเป็นจุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครั้งแรกนางชี้ชวนให้ชายหนุ่มดูคู่นกเป็ดน้ำและถามเขาว่าถ้าเธอเป็นนกตัวเมียเขาจะยอมเป็นนกตัวผู้หรือไม่ซึ่งทางคติจีนนั้นนกเป็ดน้ำถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคู่รักอย่างไรก็แล้วแต่ความในที่พยายามสื่อออกมาก็ยังไม่สามารถทำให้ชายหนุ่มเข้าใจได้สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องลาจากกันโดยที่ความจริงยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความเศร้าส้อยด้วยไม่อาจรู้ว่าจะได้พบเจอกันอีกไหมในห้วงความคิดของทั้งคู่จนมาถึงวันที่ความจริงกระจ่างแจ้งชายหนุ่มเหลียนเดินทางมาหาหญิงสาวจู้ถึงที่บ้านและได้พบนางในเครื่องแต่งกายผู้หญิง
แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปด้วยฝ่ายหญิงต้องวิวาห์กับชายอื่นที่ครอบครัวได้กำหนดไว้ให้แล้วความเศร้าเสียใจสุดแสนจะบรรยายโหยหาอาวรณ์ถึงความใกล้ชิดผูกพันถึงอดีตจนทำให้ชายหนุ่มถึงขั้นตรอมใจล้มป่วยจนเสียชีวิตในที่สุดจากคำมั่นสัญญาขอให้ได้อยู่เคียงคู่ในวันที่สิ้นลมหายใจเหมือนสวรรค์รับรู้บันดาลให้เกิดแผ่นดินแยกณหลุมฝังศพหญิงสาวตัดสินใจกระโดดลงไปและแล้วแผ่นดินก็ปิดสนิทดังเดิมฝังร่างทั้งสองไว้ให้ได้อยู่คู่ชั่วนิจนิรันดร์และการใช้ผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ก็กลายมาเป็นความเชื่อของคนจีนว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตวิญญาณจะออกจากร่างและสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นผีเสื้อสีขาวก็กลายเป็นที่พักพิงของวิญญาณเหล่านี้ได้เมื่อพวกเขาต้องการสื่อสารกับคนที่พวกเขารักในโลกนี้ความเชื่อเกี่ยวกับผีเสื้อนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่จีนในชนชาติอื่นอย่างเช่นประเทศกรีกก็มีตำนานที่เกี่ยวข้องกับผีเสื้อในแง่ของจิตวิญญาณการเกิดใหม่เช่นเดียวกันมีเรื่องเล่าถึงกำเนิดของเทพีแห่งจิตวิญญาณนามว่าเทพธิดาไซคีจากความตายในร่างมนุษย์นางได้รับการชุบชีวิตใหม่โดยมีปีกผีเสื้องอกออกมาเพื่อให้สามารถโบยบินขึ้นสู่สวงสวรรค์ครองคู่กับเทพเจ้าแห่งความรักที่รู้จักกันในชื่อคิวปิดส่วนชื่อไซคีก็ได้กลายเป็นรากศัพท์ของคำว่า psychology และถ้าเขียนเป็นภาษากรีกอักษรตัวแรกของคำนี้ก็จะมีรูปร่างคล้ายปีกผีเสื้อถ้ามองในแง่วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงจากไข่ฟักออกมาเป็นตัวหนอนแล้วจะพักเข้าสู่ช่วงดักแด้ซึ่งช่วงเวลานี้เองก็อาจนำไปเปรียบเปยกับการเข้าสู่สภาวะความตายในช่วงสั้นๆแล้วเมื่อถึงเวลาจากหนอนก็กลายร่างเป็นผีเสื้อแสนสวยฉีกรังไหมแหวกตัวออกมาและโผผินบินสู่ท้องฟ้าอย่างมีอิสระจากความสัมพันธ์เชื่อมโยงทั้งหมดที่กล่าวมาจึงทำให้เกิดคติความเชื่อในลักษณะนี้เกี่ยวกับผีเสื้อตอนนี้สายลมหนาวเริ่มพัดผ่านมาบ้างแล้วอีกไม่นานเมื่อฝนหยุดตกและลมหนาวพัดเอาความชื้นและก้อนเมฆคลึ้มจากไปท้องฟ้าเปิดแสงแดดเริ่มสาดส่องลงสู่ผืนดินให้ไออุ่นแก่ต้นไม้ใบหญ้าและแมลงตัวเล็กๆได้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าก็จะเข้าสู่ฤดูกาลแห่งทุ่งดอกไม้ผลิบานอีกครั้งและหวังว่าปีนี้วังน้ำเขียวจะมีสถานที่เป็นทุ่งดอกไม้สวยๆเกิดขึ้นใหม่ๆให้เข้าไปเยี่ยมชมได้หลังจากที่เงียบเหงาไปนานและเมื่อมีดอกไม้บานมากมายเมื่อไหร่ก็จะเห็นผีเสื้อบินมากมายเมื่อนั้นแต่ความรู้สึกไม่เห็นผีเสื้อคงไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ได้ฟังตำนานรักเหลียงจู้และท่วงทำนองเพลง Butterfly Lovers ก็ยังคงลอยอ้อยอิงในความทรงจำ